บทที่หนึ่งผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วขณะที่ชายหนุ่มบนดาวอังคารส่องกล้องส่องทางไกลไปบนท้องฟ้าทันทีที่มองเห็นหญิงสาวบนดาวศุกร์เขาก็ตกหลุมรักเธอและรีบประดิษฐ์ยานอวกาศเพื่อเดินทางมายังดาวศุกร์ทันทีสาวบนดาวศุกร์ออกมาต้อนรับหนุ่มจากดาวอังคารด้วยความยินดีเธอรู้อยู่ตลอดเวลาว่าวันนี้จะต้องมาถึงเธอพร้อมแล้วที่จะพบกับความรักที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนความรักระหว่างหนุ่มจากดาวอังคารและสาวจากดาวศุกร์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทั้งสองมีความสุขที่อยู่ร่วมกันทำสิ่งต่างๆและแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันแม้ว่าทั้งสองจะมาจากดาวเคราะห์คนละดวงแต่พวกเขาก็ยอมรับความแตกต่างของอีกฝ่ายหนึ่งทั้งสองใช้เวลาเป็นเดือนเพื่อเรียนรู้ความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความต้องการความชอบและพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันทั้งสองอยู่ร่วมกันด้วยความรักความเข้าใจมาเป็นเวลาหลายปีแต่อยู่มาวันหนึ่งเมื่อทั้งสองก็ตัดสินใจออกเดินทางไปอยู่บนดาวดวงใหม่ที่ชื่อว่าโลกในช่วงแรกทุกอย่างดูสวยงามและเต็มไปด้วยความสุขแต่บรรยากาศบนโลกก็ทำให้ทั้งสองมีอันแปรเปลี่ยนไปเช้าวันหนึ่งเมื่อตื่นขึ้นมาทั้งสองคนก็จำเรื่องราวในอดีตไม่ได้เลยพวกเขาไม่รู้ว่าแต่ละคนมาจากดาวคนละดวงและมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างกันตั้งแต่วันนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียนรู้ร่วมกันมาถูกลบไปจากความทรงจำจนหมดความขัดแย้งต่างๆก็เริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจำได้ไหมว่าเราแตกต่างกันเมื่อจำไม่ได้ว่าแต่ละคนแตกต่างกันและผู้ชายไม่มีวันเหมือนกับผู้หญิงอย่างเด็ดขาดทำให้เรามักโกรธหรือไม่เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งเสมอเราคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องคิดและทำเหมือนกับเราอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งชอบเหมือนกับที่เราชอบและรู้สึกเหมือนกับที่เรารู้สึกเราคิดผิดไปว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรักเราแล้วพวกเขาจะแสดงออกและประพฤติในแบบเดียวกันกับเราความคิดแบบนี้ทำให้ต้องผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าและไม่มีเวลามาสนใจเรื่องความแตกต่างของทั้งสองฝ่ายผู้ชายหวังว่าผู้หญิงจะคิดพูดจาและแสดงออกเหมือนกับที่ผู้ชายต้องการผู้หญิงคิดว่าผู้ชายจะคิดพูดจาและแสดงออกเหมือนกับที่ผู้หญิงต้องการเราลืมความจริงที่ว่าผู้หญิงและผู้ชายไม่มีวันเหมือนกันได้เลยผลของการคิดแบบนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงและผู้ชายเต็มไปด้วยความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นเมื่อเราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นความเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของอีกฝ่ายหนึ่งจะช่วยลดความสับสนลงได้มากเมื่อคุณจำได้ว่าผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็อธิบายได้ผู้ชายและผู้หญิงไม่เหมือนกันตรงไหนตลอดเล่มนี้ผมจะกล่าวถึงสิ่งที่ไม่เหมือนกันของทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดแต่ละบทจะทำให้คุณเกิดความเข้าใจใหม่ๆได้เป็นอย่างดีว่าสิ่งที่ผู้ชายและผู้หญิงแตกต่างกันมีอะไรบ้างในบทที่2
เราจะหาคำตอบว่าทำไมผู้หญิงและผู้ชายจึงไม่เหมือนกัน และทำความเข้าใจกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนื่องจากความสัมพันธ์มากที่สุด2 ประการนั่นคือ ผู้ชายชอบให้คำตอบที่ผู้หญิงไม่ต้องการขณะที่ผู้หญิงชอบสั่งสอนหรือแนะนำผู้ชายโดยที่เขาไม่ได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือเลยถ้าเราเข้าใจพื้นฐานของคนจากดาวอังคารและดาวศุกร์แล้วเราจะรู้ได้ชัดเจนว่าทำไมผู้ชายและผู้หญิงมักทำผิดโดยไม่รู้ตัวจะทำให้สามารถแก้ไขความผิดพลาดได้ทันท่วงทีและแสดงออกในทางที่ดีได้ในบทที่ 3เราจะหาคำตอบว่าเวลาเกิดปัญหาผู้ชายและผู้หญิงจะจัดการกันอย่างไรขณะที่ผู้ชายจะขอปลีกตัวออกมาและคิดหาทางออกเงียบๆคนเดียวผู้หญิงกลับรู้สึกว่าต้องระบายสิ่งที่รบกวนใจให้ใครสักคนที่เชื่อใจได้ฟังคุณจะรู้กลยุทธ์ใหม่ๆเพื่อหาทางออกที่ดีเวลาเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นเราจะพบวิธีกระตุ้นความสนใจของฝ่ายตรงข้ามในบทที่ 4ผู้ชายรู้สึกดีเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นที่ต้องการของคนอื่นขณะที่ผู้หญิงรู้สึกดีเมื่อพวกเธอรู้สึกว่าตัวเองน่าทนุถนอมเราจะเรียนรู้ถึง3 ขั้นตอนในการทำให้ความรู้สึกดีขึ้นและทำอย่างไรจึงจะเอาชนะอุปสรรคที่ยากที่สุดภายในใจเรานั่นคือผู้ชายต้องเอาชนะตัวเองด้วยการเป็นฝ่ายให้ความรักและผู้หญิงต้องเอาชนะใจตัวเองที่จะเป็นฝ่ายรับความรักให้ได้ในบทที่ 5เรามาทำความเข้าใจกันเสียทีว่าเหตุที่ผู้ชายและผู้หญิงเข้าใจกันผิดเป็นประจำเนื่องจากทั้ง2 ฝ่ายพูดคนละภาษาพจนานุกรมคำศัพท์ของชาวอังคารและชาวศุกร์ในบทนี้จะช่วยอธิบายสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นคุณจะรู้ว่าผู้ชายและผู้หญิงพูดและหยุดพูดด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างไรบ้างผู้หญิงจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรเมื่อผู้ชายไม่ยอมพูดด้วยและผู้ชายจะเรียนรู้วิธีการฟังผู้หญิงพูดอย่างเข้าใจในบทที่ 6คุณจะค้นพบว่าทำไมผู้ชายและผู้หญิงต้องการความใกล้ชิดที่ไม่เหมือนกันผู้ชายอยากอยู่ใกล้ชิดแต่ในขณะเดียวกันก็อยากอยู่ห่างออกไปเช่นกันผู้หญิงจะรู้วิธีจัดการกับเรื่องอย่างนี้เพื่อทำให้เขาหันกลับมาหาเธออีกครั้งและรู้ว่าควรจะเริ่มต้นพูดคุยกับผู้ชายเมื่อไหร่บทที่ 7เราจะรู้ว่าความรู้สึกเกี่ยวกับความรักของผู้หญิงมีลักษณะขึ้นและลงเหมือนกับคลื่นได้อย่างไรผู้ชายจะรู้วิธีตีความหมายของอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปมาอย่างปุบปับของผู้หญิงได้อย่างไรพวกเขาจะรู้ว่าผู้หญิงต้องการใกล้ชิดผู้ชายมากที่สุดตอนไหนและจะอยู่เป็นกำลังใจในช่วงเวลานั้นอย่างเหมาะเจาะได้อย่างไรในบทที่ 8คุณจะพบว่าผู้ชายและผู้หญิงมอบความรักให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่ตัวเองต้องการไม่ใช่อย่างที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการโดยทั่วไปผู้ชายต้องการความเชื่อใจการยอมรับและคำยกย่องในขณะที่ผู้หญิงต้องการความรักแบบทนุถนอมความเห็นอกเห็นใจและยอมรับในสิ่งที่เธอเป็นคุณจะเข้าใจสาเหตุหลัก6 ประการที่มักทำให้ต้องผิดใจกันในบทที่ 9คุณจะพบวิธีหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งผู้ชายจะรู้ว่าการคิดว่าเป็นฝ่ายถูกเสมอนั้นทำให้ผู้หญิงไม่ชอบผู้หญิงจะเรียนรู้ว่าพวกเธอผิดพลาดที่มักแสดงความรู้สึกที่ว่าไม่ยอมรับฝ่ายชายออกไป
แทนที่จะแสดงความรู้สึกว่าไม่เห็นด้วย ซึ่งทำให้ผู้ชายต้องปกป้องตัวเอง การวิเคราะห์หัวข้อของการโต้เถียงต่างๆที่เกิดขึ้นในบทนี้จะทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างถูกต้องมากขึ้นในบทที่ 10 จะบอกให้รู้ถึงวิธีทำคะแนนของผู้ชายและผู้หญิง ผู้ชายจะรู้ว่าของขวัญสำหรับความรักทุกชิ้นมีความสำคัญเท่ากันโดยไม่ขึ้นอยู่กับราคาและขนาดดังนั้นแทนที่จะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ๆเพียงชิ้นเดียวพวกเขาจะเรียนรู้การแสดงออกถึงความรักด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆก็มีความสำคัญเช่นกันสำหรับผู้ชายแล้วเราจะบอกให้รู้ถึงวิธีทำคะแนนจากผู้หญิงอย่างน้อย101วิธีสำหรับผู้หญิงเราจะบอกให้ทราบถึงการหันเหจากสิ่งที่ทำอยู่ไปทำในสิ่งที่จะได้คะแนนมากๆจากฝ่ายชายด้วยการให้ในสิ่งที่ผู้ชายต้องการในบทที่ 11 คุณจะรู้วิธีพูดในช่วงหน้าสิวหน้าขวานรู้ว่าผู้หญิงและผู้ชายซ่อนความรู้สึกไว้แตกต่างกันและแนะนำวิธีเขียนจดหมายรักเพื่อระบายความรู้สึกในแง่ลบให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้เป็นวิธีที่ทำให้แต่ละฝ่ายสามารถที่จะค้นพบความรักที่ยิ่งใหญ่และการให้อภัยคุณจะเข้าใจว่าทำไมชาวศุกร์จึงลำบากใจที่จะเอ่ยปากขอร้องในบทที่ 12เหมือนกับที่ชาวอังคารไม่ชอบทำตามที่ฝ่ายหญิงต้องการคุณจะรู้ว่าทำไมประโยคที่ว่าคุณจะช่วยฉันได้ไหมและคุณทำได้หรือเปล่าจึงทำให้พวกผู้ชายไม่พอใจขึ้นมาทันทีและคุณจะรู้ว่าควรจะพูดประโยคไหนแทนคุณจะเรียนรู้เคล็ดลับของการกระตุ้นให้ฝ่ายชายเป็นฝ่ายให้มากขึ้นและค้นพบประโยชน์ของการพูดด้วยประโยคที่สั้นกระชับและตรงไปตรงมาในบทที่ 13 คุณจะรู้จักฤดูของความรัก4แบบความเข้าใจในความจริงข้อนี้จะทำให้คุณเข้าใจความเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์รูปแบบต่างๆกันได้คุณจะรู้ว่าประสบการณ์ในอดีตของทั้งสองฝ่ายส่งผลกระทบกับปัจจุบันได้อย่างไรและเรียนรู้เคล็ดลับต่างๆที่จะทำให้ความรักยั่งยืนและสดชื่นตลอดไปในแต่ละบทของผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์จะทำให้คุณค้นพบเคล็ดลับในการสร้างความรักให้กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนตลอดไปการเรียนรู้ในแต่ละบทจะช่วยให้ความรักของคุณเต็มไปด้วยความสุขและความสมหวังความตั้งใจอย่างเดียวไม่พอความรักเป็นสิ่งมหัศจรรย์เมื่อใดที่คุณพบความรักมันจะทำให้คุณรู้สึกอยากมีชีวิตที่เป็นอมตะและคิดว่าความรักจะยืนยงไปตลอดกาลเรามักคิดว่าบางทีเราคงไม่พบปัญหาเหมือนกับที่พ่อแม่ของเราพบเราได้แต่หวังว่าจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขตลอดไปและไม่ยอมรับความจริงที่ว่าความรักก็ตายจากไปได้เหมือนกันแต่เมื่อความมหัศจรรย์หายไปและโลกความจริงปรากฏขึ้นผลก็คือผู้ชายยังคงคิดว่าผู้หญิงจะคิดและทำเหมือนผู้ชายและผู้หญิงคิดว่าผู้ชายจะรู้สึกและแสดงออกเหมือนผู้หญิงโดยไม่เคยคิดถึงความแตกต่างของทั้งสองฝ่ายเลยแม้สักนิดไม่เคยสละเวลามาทำความเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของแต่ละฝ่ายแม้แต่นิดเดียวเรากลายเป็นพวกที่ชอบเรียกร้องไม่พอใจมีอคติต่อคนอื่นและไม่มีความอดทนเมื่อส่วนที่ดีที่สุดของความรักเริ่มจางหายไปปัญหาก็เริ่มเข้ามาแทนที่
ความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นการพูดคุยลดน้อยลงและมีความหวาดระแวงทำให้ต้องเก็บกดความรู้สึกต่างๆไว้ข้างในถึงตอนนี้มหัศจรรย์แห่งความรักก็หายไปเหลือแต่คำถามที่ค้างอยู่ในใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมจึงเกิดขึ้นทำไมต้องเกิดกับเราสองคนด้วยเพื่อให้ได้คำตอบจิตใจเราจะพยายามค้นหารูปแบบและปรัชญาที่ซับซ้อนต่างๆมากมายมาใช้เป็นคำตอบแต่มันช่วยอะไรไม่ได้มากนักเพราะความรักได้มาลายหายไปเสียแล้วเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนในแต่ละวันมีคนนับล้านที่ค้นหาความรักเพราะอยากพบกับความมหัศจรรย์นี้ในแต่ละปีมีคนที่รักกันนับล้านคู่ที่เริ่มต้นด้วยการแต่งงานและลงเอยอย่างเจ็บปวดด้วยการแยกทางกันเนื่องจากพวกเขาไม่เหลือความรักอีกต่อไปสำหรับคู่ที่รักษาความรักมาจนถึงวันแต่งงานมีเพียง 50% ที่ยังแต่งงานอยู่และในจำนวนที่แต่งงานกันนี้ยังมีอีก 50% ที่ยังไม่สมหวังพวกเขาอยู่ด้วยกันด้วยความภักดีและข้อผูกพันหรือไม่ก็เกิดจากความกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียวน้อยคนนักที่สามารถพัฒนาความรักให้เติบโตต่อไปได้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้เลยขอเพียงแค่ผู้ชายและผู้หญิงเคารพและยอมรับความแตกต่างของแต่ละฝ่ายเท่านั้นความรักของเขาและเธอก็มีโอกาสที่จะบานสะพรั่งและงดงามได้ถ้าเราเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างผู้ชายและผู้หญิงได้แล้วจะทำให้เราสามารถเป็นฝ่ายให้และรับความรักที่เกิดขึ้นได้และพบแนวทางที่ทำให้ได้ในสิ่งที่ต้องการที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือเราสามารถเรียนรู้ที่จะให้ความรักและเป็นกำลังใจให้กับคนที่เรารักมากที่สุดความรักเป็นสิ่งมหัศจรรย์และคงอยู่ได้ชั่วนิรันดร์ขอเพียงเข้าใจความแตกต่างเท่านั้น